ายฝันนะคะแต่คือเรื่องจริงค่ะนี่คือบ้านศิลามณีนะคะในราคาเพียง2 ล้านบาททวนเท่านั้นค่ะต้องบอกว่านาทีนี้คุ้มค่ามากจริงๆค่ะสำหรับบ้านศิลามณีในราคา2 ล้านบาททวนแบ่งออกเป็น2 ห้องนอน1 ห้องน้ำนะคะ1 ห้องนั่งเล่นค่ะแล้วก็มีห้องพระให้อีกด้วยค่ะยังไม่หมดนะคะยังมีระเบียงชมวิวค่ะเหมาะกับบ้านไทยๆอย่างเรานี้นะคะแล้วก็ซุ้มบันไดเอาไว้รับลมตรงนี้ให้อีกด้วยค่ะอย่างที่บอกค่ะไม่ได้ขายฝันแต่นี่คือเรื่องจริงค่ะในราคาเพียง2 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ